ตอนที่ชีวินเล่าคอนเซ็ปต์ให้ฟังตอนแรกเลยที่คิดคือแซบ แซบเวอร์เขากำลังจะบอกเล่าอะไรบางอย่างที่เขารู้จักมันดี มันมีการขัดขากันมันมีการจิกกัดกันเพื่อให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการอยู่แล้ว เอาอย่างนี้เลยเหรอ อะไรอย่างนี้มันมีบทเรียนเยอะมากๆเวลาเราทำหนังสักเรื่องหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าคนดูจะได้เมสเสจอะไรแต่คุณจะได้คำตอบมันเองมันค่อนข้างชัดว่าเรากำลังจะเอาอะไรแล้ววิธีการเราทำงานกับมันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยซีรีส์วายมันต้องเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันพูดถึงคิวเมนมากๆเลยอะเพราะฉะนั้นสำหรับเราอะมันคือการเข้าไปดูโลกที่อาจจะเป็นตัวละครที่ต่างไปจากที่คนเคยเห็นสวัสดีค่ะชีวินธนมินวงศ์สกุลพัฒน์ค่ะร่มฉัตรธนาราชพิพัฒน์ค่ะก็มีการแบบทาบทามกันมาโปรเจกต์นี้ที่แบบทำงานร่วมกันจริงๆจังๆครั้งแรกใช่เรื่องนี้หลายๆคนอาจจะมองว่ามันแอบไม่ใช่สไตล์เราอ่ะจะรู้สึกว่าเราอ่ะอยากทำดราม่ามาโดยตลอดแต่เราจะได้บทแบบสดใสแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามีความคอมเมดี้มีความคอมเมดี้จ๋ามากๆพอเรื่องนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากได้ร่างคนนิ่งอยากหาใครคนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอว่าเป็นครูล่มที่ต้องเป็นครูล่มอย่างแรกมีความเป็นผู้หญิงก่อนมีความเป็นผู้หญิงก่อนที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้สิ่งเหล่านี้มาเติมเต็มในความเป็นผู้หญิงเข้ามาในส่วนของซีรีส์วายแล้วก็ทักษะหลายๆอย่างเราอ่ะมองว่ามันได้อ่ะมันดีอ่ะแต่ตอนแรกก็มีความกังวลนะว่าเราสองคนจะไปด้วยกันได้ไหมจะไปด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ยก็ตอนแรกที่ชีวินมาชวนไปร่วมโปรเจกต์ด้วยกันนะคะก็จริงๆเราก็ไม่ได้เดาอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนคุยมันรู้สึกง่ายมากเลยอ่ะจนแบบว่าเฮ้ยมันง่ายกันอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยพอเขาเสนอมาเราก็รู้สึกว่าข้อจำกัดหรือข้อตกลงระหว่างเรามันแบบมันฟิตในทุกแคตตากรีทุกอย่างที่เราแบบwilling จะทำตอนที่ชีวินเล่าคอนเซ็ปต์ให้ฟังตอนแรกเลยที่คิดคือแซบ แซบเวอร์เอาอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าเขากำลังจะบอกเล่าอะไรบางอย่างที่เขารู้จักมันดีเราก็เลยรู้สึกว่าน่าทำแล้วตอนนั้นตลาดวายอ่ะก็จะมีแบบอย่างที่เราเห็นกันมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่เรื่องนี้ Wall of Wine ตอนส่งบทมาคือแบบว้าวเราจะทำสิ่งนี้กันเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากทำสิ่งนี้เรารู้สึกแบบเราชอบความกล้าความต่างในงานที่เราเลือกทำมาโดยตลอดมันคือสิ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะมันคือการศึกษาเพิ่มเติมดีกว่าแล้วอย่างครูล่มทำละครหรือทำซีรีส์หรือทำหนังที่เป็นเรื่องราวและเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์เป็นหลักมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอมาเป็นเรื่องนี้ด้วยความที่ว่ามันไม่ได้วายจ๋าขนาดนั้นอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าพอมันประจบเหมาะกับครูล่มน่าจะแบบปักกันได้พอดีอะไรเงี้ยแต่เราเรียนรู้นะเราอยากเสริมตรงนี้คือในซีนแบบ NC ซีนอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเราทำเลิฟซีนของที่เราเคยทำมาทั้งหมดจะมีวิธีการอีกแบบพอเรามาอันเนี้ยเรารู้สึกแบบว้าวคือว้าวจริงแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเรียนรู้อะไรแบบเยอะมากพอตอนนี้เรากลับไปทำงานของเราอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหลายๆอย่างเราก็เรียนรู้จากวิธีการของชีวินเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้ววิธีการทำมันจะเป็นอะไรที่ไม่ได้แบบไม่เขินๆไม่เก้ๆกังๆอะในพาร์ทเลิฟซีนอะมันค่อนข้างชัดว่าเรากำลังจะเอาอะไรแล้ววิธีการเราทำงานกับมันยังไงบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องไปแอบดูเลิฟซีนว่า behind the scene เป็นยังไงโดยคุณชีวินนะคะมันไม่มีแพทเทิร์นเนาะมันแต่ละคู่มันก็จะเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าพออย่างที่เราเป็นคนที่แบบไม่ได้ทำวายเยอะอะแล้วมาทำเรื่องเนี้ยเราว่ามันตัดคำว่าวายออกไปได้เลยอะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของซีรีส์วายซึ่งตอนนี้มันเป็นดีเบตที่แบบเร่าร้อนกันมากอะไรเงี้ยว่าซีรีส์วายมันต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันพูดถึงคิวเมนมากๆเลยอะเพราะฉะนั้นสำหรับเราอ่ะมันคือการเข้าไปดูโลกที่อาจจะเป็นตัวละครที่ต่างไปจากที่คนเคยเห็นแต่ว่าจริงๆเราคือมนุษย์เหมือนกันนะไอ้มุมนี้มากกว่าที่เรารู้สึกว่ามันแบบมันน่าสนใจแล้วคนควรที่จะมา pay attention แล้วเปิดใจดูสิ่งที่ไม่ได้เหมือนกับตัวเองเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอันที่เราอยากให้คนดูเห็นพาร์ทนี้มากขึ้นสิ่งเหล่านี้มันแค่อีก point นึงที่เรารู้สึกว่าสังคมที่เราอยู่หรือสิ่งที่เรากำลังจะทำมันมีบทเรียนเยอะมากๆเวลาเราทำหนังสักเรื่องนึงอะไรเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าคนดูจะได้เมสเสจอะไรแต่คุณจะได้คำตอบมันเองเหมือนที่เราบอกกับทุกคนไปอยู่แล้วว่า
ซีรีส์เรื่องนี้เรามีคำถามและเดี๋ยวพอจบเรามาหาคำตอบร่วมกันหลายๆคนถามคำถามนี้กับเราเยอะมากเราก็จะบอกเหมือนเดิมว่าทุกอย่างมันมาจากตัวเราเองทั้งที่เราเป็นคนกระทำและก็เป็นผู้ถูกกระทำเนาะเป็นสิ่งที่เราเคยเจอมาทั้งหมดถามว่ามันมีการปรุงแต่งไปมันมีอยู่แล้วแหละถ้าเกิดสมมติว่าเอาเปอร์เซ็นต์เราคิดว่ามากกว่า 70% ในเรื่องที่มันมีเรื่องเกิดขึ้นจริงๆแต่อย่าเต้าว่าแบบเขาคือใครอย่างเงี้ยไม่ต้องหามันหรอกเขาพูดในฐานะของคนที่เคยกระทำและถูกกระทำเราอะพูดในฐานะพยานคือเราอยู่รอบนอกแล้วเราเห็นเราก็รู้สึกว่ามันมีจริงๆและมันไม่ได้มีแค่เฉพาะในวงการซีรีส์วายแต่ในวงการบันเทิงเราทุกวันนี้มันมีแบบเยอะแยะเต็มไปหมดหรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่วงการบันเทิงอย่างเดียวก็ได้ด้วยนะใช่ทุกวงการจริงๆมันมีลำดับขั้นมันมีการแบ่งแยกมันมีการที่อยากจะขึ้นไปสูงมันมีการขัดขากันมันมีการจิกกัดกันเพื่อให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการอยู่แล้วใช่ก็ให้เราพูดก่อนเราจะพูดถึงเซ็งค่ะเฮ้ยเราประทับใจน้องมากเพราะว่าเขาเล่นกันแบบดีเล่นแล้วรับส่งมากๆเลยอะไรเงี้ยคือตอนที่ทำงานด้วยรู้สึกว่าเฮ้ยง่ายมากเลยอะแล้วเขาก็เป๊ะมากให้จำบทอะไรมาหรือว่าในขอลองแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นอะไรเงี้ยคือเขาเปิดใจแล้วแบบกระโจนลงไปในทุกๆอย่างสำหรับเราบิลลี่ก่อนที่เราจะมาทำเรื่องนี้เราตั้งเป้าหมายกับน้องไว้เพราะว่าบิลลี่ค่อนข้างเป็นคนเป๊ะมากๆในการใช้ชีวิตด้วยอะไรเงี้ยแล้วตัวละครน็อตมันค่อนข้างอิสระมากๆอะไรเงี้ยและเขาได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆแล้วเราเชื่อเลยว่าบิลลี่จะเป็นนักแสดงที่ดีในวงการนี้ได้แบบ 100% ตอนทำงานกับเฮงก็รู้สึกว่าน้องแบบพอเห็นครั้งแรกคือเราจำได้เลยเป็นคนแรกเลยที่เราจำได้แล้วพอเวลาน้องเขาเล่นอะคือในคาแรคเตอร์ของเขาอะมันดูเหมือนจะเป็นตัวร้ายเนาะพอเขาเล่นแล้วอะเรารู้สึกว่าเป็นตัวร้ายที่เราเข้าใจได้ว่าเขาโดนอะไรมาแล้วเรารู้สึกว่าเรารักตัวละครตัวนี้ได้สำหรับเราบอสเจอบอสด้วยความบังเอิญที่ร้านหมูกระทะบอสไม่เคยเชื่อมั่นในตัวเองเลยแล้วเรารู้สึกว่าการกระโดดลงมาของเขามันคือการกล้าได้กล้าเสียในแบบฉบับที่นิสัยเขาเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเขาได้อะไรกลับไปแบบ 100% แน่ๆอย่างก่อนอ่ะเราเทรนเขามาตั้งแต่สมัยคิวบอยเนาะพอมาดูอันนี้เรารู้สึกภูมิใจจังเลย เหมือนแม่ที่เห็นลูกโตไปแล้วแบบว้าวเขาโตไปในรูปแบบของเขาที่แบบดีอ่ะสำหรับเรากังเราจะบอกว่ากังเป็นคนใช้สัญชาตญาณ 100% นึกออกไหมซึ่งพอมาปักกับกรที่ใช้เหตุผลมันก็เลยลงตัวพอดีแล้วข้อมาเจอกับตัวละครที่เขาได้เล่นมันลิงก์กันมากๆแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนจัดการตัวเองและตัวละครได้ดีอู๋เป็นคนที่แบบคือเขาดูเด็กเนาะแต่พอเวลาเขาเล่นอ่ะเขาพูดลายหลายๆอันแล้วดูโพดเป็นธรรมชาติเลยอะแม้กระทั่งคำหยาบอะก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็นคนพูดคำหยาบได้ดูน่ารักว่ะสำหรับเราก็เป็นเรื่องต่อไปก็คือน้องมิวบอกเลยว่าเหนื่อยมากกับเด็กคนนี้เราพูดกับน้องตั้งแต่วันแรกว่าพี่ชีเชื่อใจเราโดยที่ไม่มีเหตุผลเลยว่าเชื่อเพราะอะไรน้องพิสูจน์เว้ยจริงน้องพิสูจน์แล้วว่าเขาเชื่อใจเราเช่นเดียวกันนักภูมินี่ก็เป็นลูกชายคนหนึ่งจากในคิวบอยแต่ว่าอันนึงที่ทำงานกับนักภูมิแล้วแบบซื้อใจมากคือแบบบอกให้ทำอะไรตอนที่จะซ้อมซีนน่ะน้องทำหมดเลยแล้วน้องก็ทำไป 100% ขอพูดถึงวินเนอร์แว็บแรกที่เจอเราก็ออนไลน์ด้วยแล้วเราก็บอกว่าได้แน่คนนี้แหละเรารู้สึกว่าความเป็นวินเนอร์เสน่ห์เขาสูงมากๆแล้วเรารู้สึกว่ายิ่งอยู่ยิ่งรักเขายิ่งอยู่ยิ่งเอ็นดูเขาวินลูกพี่ชี แต่อันเนี้ยน่าสนใจมากคือคนไหนก็แล้วแต่ที่เป็นลูกพี่ชีอ่ะจะมีความแบบรู้งานอยู่อ่ะ จะรู้ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรคือกาลเทศะจะแบบดีมากเฟิร์สก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หนักมากๆสำหรับเรื่องนี้จริงๆอะไรเงี้ยเฟิร์สมีของอยู่ในตัวเยอะมากๆนะแต่แค่เชื่อมั่นในตัวเองแล้วว่าเฟิร์สจะอีกคนหนึ่งที่เป็นนักแสดงได้เลยแบบได้ดีเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเปเปอร์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบสัญชาตญาณในการแสดงมากๆคือ
ไม่เป็นคนแพลนเล่นเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่เจออะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าทำไมเทคนี้มันไม่เหมือนอันเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ยเราเลยชอบการใช้สัญชาตญาณของเปเปอร์เอาจริงๆโทรูก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรารู้จักน้องมานานมากๆอะไรเงี้ยดื้อไหมดื้อแต่ฟังตลอดโทรูเป็นคนอินกับสิ่งที่เขาทำแมวมิวอ่ะเคยเทรนด้วยกันมาก่อนแล้วเรื่องเนี้ยเหมือนเป็นวายเรื่องแรกของนางพอให้กลับไปทำการบ้านอ่ะจำได้เลยว่าพอเข้าที่แล้วอ่ะพอโยนอะไรเข้าไปอ่ะคือพร้อมรับแล้วพาตัวละครไปอีกแบบมุมนึงเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทะเลก็จะโดนเปลี่ยนมาเยอะมากทะเลไม่เคยเกิดคำถามเลยว่าทำไมต้องทำแบบนี้เมื่อกี้ก็พูดถึงนักแสดงหลักไปแล้วก็อยากพูดถึงนักแสดงรับเชิญขอบคุณค่ะ เขาสำคัญมากเขาสำคัญมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นให้ประทับใจมากๆอะไรเงี้ยเราได้เรียนรู้อะไรจากพวกพี่ทุกคนแบบเยอะมากเราได้มิตรภาพที่ดีในวงการมากขึ้นเยอะมากๆขอบคุณนะคะอยากจะขอบคุณนักแสดงรับเชิญที่แบบเล่นให้เต็มที่มากๆเขาไม่เคยบ่นเขาไม่เคยตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงรีชูตสิ่งเนี้ยแต่เขาแบบกลับมาพร้อมกับตัวละครที่แน่นขึ้นทุกครั้งอันเนี้ยเราแบบขอบคุณเพราะเรารู้ว่าในการแสดงแต่ละครั้งมันใช้พลังงานเยอะแค่ไหนก็อยากจะขอบคุณคนดูทุกคนแฟนคลับทุกบ้านพวกคุณคือหนึ่งกำลังใหญ่มากๆเป็นส่วนหนึ่งที่พาเราไปถึงฝันได้บางทีเราทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งเราต้องการแรงซัพพอร์ตก็อยากจะขอบคุณคนดูนะคะเพราะว่าในฐานะคนทำงานศิลปะการปราศจากคนดูมันคือปราศจากงานเรารู้สึกว่ามันเติมเต็มอย่างที่ชีวินบอกคือมันต่อความฝันให้กับตัวเราแล้วก็น้องๆฝากทั้งตัวงานของพวกเราชอบบอกต่อดูซ้ำได้ดูแล้วดูอีกรันก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานรวมทั้งน้องๆด้วยก็ยังไงก็ต้องขอบคุณพาร์ทเนอร์ดีๆหรือลูกค้าใจดีของเราทุกคนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง AS Play ไม่ว่าจะเป็นทางอิชิตันเย็นๆหรือว่าพาร์ทเนอร์ในสายอื่นๆอย่าง Spicy Read หรือว่าทีมงานอื่นๆด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวของพวกเราทุกคนยังไงวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาเจอครูร่มได้มาพูดคุยกับทุกคนอะไรเงี้ยก็มันเหมือนการเติมไฟเหมือนกันไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครหรือเปล่าแต่มีประโยชน์สำหรับพวกเราสองคนแน่ๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดจะขอบคุณยิ่งกว่านั้นนะคะก็กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะก็ยังไงนะคะก็ฝากช่อง Copy A ด้วยแล้วก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยนะคะและย้ำอีกครั้งนึงนะคะดู Wall of Wine ได้ทาง AIS Play นะคะ3 ทุ่มคือเวอร์ชัน Director ค่ะแล้ว5 ทุ่มนะคะคือเวอร์ชันปกติดูฟรีทุกเครือข่ายถ้าเกิดสมมุติคุณได้ดูคลิปนี้แล้วย้อนกลับไปดูตั้งแต่ EP 1อีกรอบนึงนะคะอยากดูก็ซัพพอร์ตกันถ้าไม่อยากดูก็ดูเถอะค่ะ บาย สวัสดีค่ะ